วัสดีทุกคนครับผมบอสเกติครับยินดีต้อนรับสู่วอลลอน EP 7นะครับก็พัฒนาอะไรมาค่อนข้างหลายอย่างตอนนี้นะเครื่องนี้ถือว่าเป็นของแท้แล้วครับผมได้ทำการปริ้นไฟล์ลูกเต๋าเนี่ยลงในเว็บวอลลอนเรียบร้อยแล้วสมมติว่าคุณส่งวิดีโอนี้เข้าไปอ่ะมันจะใช้บอทตอบกลับมาว่าได้รับข้อความแล้วแต่มันเป็นคนแมนนวลตรวจนะฮะที่จะรีลีสว่าปล่อยซีเรียลอะไรเงี้ยพอถ่ายไปเสร็จปุ๊บก็ได้ไฟล์มาไฟล์หนึ่งใน Google Drive เป็นไฟล์นี้ครับเป็นไฟล์ชิ้นนี้เลยนี่นะ V2.3076 ก็คือรุ่นนี้เป็น Voron รุ่น V2 แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นเครื่องตัวที่ 3,000 กับอีก 76 ในโลกนี้ที่มีซีเรียลเหรอใช่บ้านทุกคุณอาจจะมีโรเล็กเฟอร์รารี่นะผมบอกเลยแลน้อยกว่า Voron อ่ะอันนี้ SSR ยังจำภาพตอนประกอบโครงเหล็กสี่เหลี่ยมๆตอนแรกได้อยู่เลย ยังจำได้อยู่เลยตอนนี้มันกลายเป็นหุ่นยนต์ไปแล้วเห็นไหมครับว่าข้างหลังมีอะไรครับทุกคนโลโก้อยากจะบอกเลยนะว่าโลโก้อันนี้คือเห็นภาพตั้งแต่วันที่ตัดสินใจจะประกอบวอลลอนละตอนนี้เนี่ยเครื่องพิมพ์เนี้ยจูนเสร็จอีกเรื่องหนึ่งแล้วซึ่งก็คือจูนในส่วนของฟิลาเมนต์ใหม่เราใช้พลาสติกที่ชื่อว่า PETG เอางี้ดีกว่าพลาสติกมันมีหลายชนิดมากรู้แต่ว่าตอนนี้ผมอัพเวลมาถึง PETG แล้วผมต้องซื้ออันนี้มาเลยไม่งั้นผมพิมพ์ไม่ได้ไอสิ่งนี้ก็คือเขาเรียกว่า filament heater enclosure อะไรประมาณนี้คือคอนเซ็ปต์ของมันก็คือว่าข้างในเนี้ยมันจะมี heater อยู่ซึ่งทำให้อากาศข้างในร้อนประมาณสัก50องศาเซลเซียสอะไรเงี้ยอยู่ข้างในถ้าเกิดไม่มีอันเนี้ยเวลาพิมพ์ออกมามันจะไม่สวยเพราะว่าพลาสติก PETG เป็นพลาสติกที่มันมีนิสัยที่จะดูดน้ำเข้าหาตัวเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดเอาพลาสติกเนี้ยวางไว้ข้างนอกอ่ะแค่แป๊บเดียวอ่ะคือคุณพิมพ์ไม่ได้ละก็ตอนนี้กลายเป็นว่าต้องมีมากกว่า1เครื่องละในการทำงานที่ผ่านมา2เดือนเนี่ยผมใช้เวลาเพื่อเรียนรู้สิ่งที่เรียกว่าเฟิร์มแวร์ครับทุกคนจะอธิบายแบบง่ายแล้วกันนะลองจินตนาการว่าตัวคุณเนี่ยเป็นหุ่นยนต์แล้วกันตัวเราทุกคนเนี่ยเป็นหุ่นยนต์เราเอามือตัวเองนะฮะมาดู10นิ้วนะครับแล้วลองขยับทุกนิ้วดูคุณจะรู้ได้ยังไงว่าลิมิตของนิ้วโป้งเนี่ยขยับได้แค่นี้ทำไมมันขยับเลยมากกว่านี้ไม่ได้หรือว่าถ้าผมแหกไปข้างหลังอ่ะผมเลยมากกว่านี้ได้ไหมหรือว่าลิมิตมันคือเท่าไหร่ไอความรู้เนี่ยมันฝังอยู่ในหัวเราอยู่แล้วเว้ยมันคือเฟิร์มแวร์เว้ยซึ่งสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมนั่งปั้มมาจะ2 เดือนเพื่อที่จะบอกมันว่าโอเคมอเตอร์นี้นะไปขวาสุดได้เท่าไหร่ไปซ้ายสุดได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเช่นเดียวกันเราลองจินตนาการว่าถ้าเกิดผมเพิ่มนิ้วที่6มาเนี่ยผมจะบังคับมันได้ยังไงก็ต้องหัดใช้เหมือนเขียนเฟิร์มแวร์ใหม่เข้าไปใช่เพราะยังไม่เคยมีชุดประสบการณ์เกี่ยวกับมันใช่แล้วทำไมผมต้องปั้มกับเฟิร์มแวร์มันนานขนาดนั้นทั้งนั้นที่ไอ้เครื่องก่อนนี้ผมไม่เห็นต้องยุ่งอะไรกับมันเลยมันเป็นเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเข้ามาสู่การพิมพ์ที่แบบแอดวานซ์ขึ้นแล้วมันไม่ใช่การพิมพ์ที่แบบสั่งว่าให้พิมพ์สี่เหลี่ยมแล้วก็คลายเส้นออกมาเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเดียวละจินตนาการว่าคุณพิมพ์สี่เหลี่ยมมาสี่เหลี่ยมนึงนะสี่เหลี่ยมอย่างเดียวเลยแค่สี่เหลี่ยมแล้วเวลาที่เครื่องพิมพ์ออกมามันจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมเป๊ะเพราะว่าทุกครั้งที่มันเข้าโค้งอ่ะมันแรงก็จะป่ะมันเห็นป่ะมันเปลี่ยนทิศทางเร็วอ่ะมันเลยทำให้ไอ้ตรงโค้งนั้นน่ะมันจะนูนออกมากลมๆมันเป็นแรงหนีศูนย์กลางอ่ะนั่นแหละคือสิ่งที่เราสนใจในการแก้ให้มันสวยขึ้นเพราะว่าคุณจินตนาการว่าในการพิมพ์3 มิติขึ้นมา1ชิ้นน่ะมันไม่ได้มีโค้งแค่โค้งเดียวเข้าใจป่ะมันมีเป็นแสนโค้งอ่ะมันเลี้ยวตลอดหัวมันเปลี่ยนทิศทางตลอดเข้าใจป่ะแล้วถ้างั้นน่ะเราจะทำยังไงวะเพื่อให้ขอบเนี่ยมันเป๊ะเราทำให้มันไม่นูนออกมาได้ยังไงไอเฟิร์มแวร์ที่ผมใช้เนี่ยมันชื่อว่า Clipper นะเผื่อใครที่เล่น3 มิติแล้วอยากเปลี่ยนเฟิร์มแวร์นะ Clipper แนะนำ very good ก็คือมันสามารถที่จะควบคุมแรงดันในหัวได้ล่วงหน้าแปลว่าอะไรวิธีการเนี่ยมันชันฉลาดมากเว้ยแทนที่มันจะวิ่งไปแล้วก็ตีโค้งปกติใช่ป่ะมันก็เปลี่ยนโดยการที่มันวิ่งไปก่อนจะถึงโค้งปุ๊บเนี่ยมันลดแรงดันในหัวนิดนึงเพื่อที่ว่าพอเวลามันเข้าโค้งแล้วมันออกมาจากโค้งใหม่อ่ะแทนที่มันจะเป็นนูนๆออกมามันกลับตรงมันจะทำให้มุมอ่ะสวยขึ้นถ้าเป็นแสนโค้งก็แปลว่าปรับแรงดันกันแสนรอบใช่อันนั้นเป็นเรื่องของให้คำนวณแต่ที่มันน่าสนใจก็คือว่าแล้วผมจูนในสิ่งนี้ได้ยังไงวะแล้วผมก็เลยเอามาโชว์นะครับว่าผมจูนสิ่งนี้ได้ยังไงคือวิธีการที่ผมทำก็คือว่าอันนี้คือสี่เหลี่ยมที่พูดถึงนี่แหละในทุกๆเลเยอร์อ่ะในทุกๆเลเยอร์ให้มันลดแรงดันขณะเข้าโค้งนิดหนึ่งเป็นจำนวนที่เท่ากันสมมุติว่าเลเยอร์ที่1ผมลดแรงดัน 0.01 เลเยอร์ที่2ผมลด 0.02 เงี้ยไปเรื่อยแล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะพิมพ์มาจนจบทั้งตัวแล้วพอพิมพ์เสร็จปุ๊บผมก็จะสามารถเอามาดูขอบได้แล้วว่าขอบตรงไหนที่มันสวยวะพอ
อผมเจอว่าขอบตรงไหนที่มันสวยปุ๊บผมมันบรรทัดมาวัดเลยอ๋อ10 มิลผมก็จะรู้แล้วว่าอ๋อผมต้องใช้ค่าที่มันอยู่ที่เลเยอร์ที่10มาใส่เฟิร์มแวร์เนี่ยปริ้นครั้งเดียวแม่งจูนสิ่งนี้ได้เลยเว้ยโคตรมหัศจรรย์คำว่าสวยเนี่ยมันไม่ใช่แค่สวยมันคือ tolerance ด้วยคือว่าถ้าคุณปริ้นอีกชิ้นหนึ่งเพื่อมาสบกันอ่ะมันเข้ากันไหมพูดถึงเรื่อง tolerance แล้วก็นี่อันนี้เป็นหลักฐานนะครับว่าผมจูนมันเป๊ะแล้วนะครับอันนี้คือโมเดลเทสที่ปรินเตอร์วอลลอนเขาแจกนะครับเป็นการเช็คว่าปรินเตอร์คุณจูนดีพอหรือยังสมมุติว่าเครื่องพิมพ์เราสั่นแรงๆอ่ะมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า ringing บนโมเดลมันจะไม่สวยมันจะเป็นแบบคลื่นอะไรไปหมดเลยสาเหตุนั้นมันเกิดมาจากการที่เครื่องพิมพ์มันสั่นแล้วแรงสั่นของเฟรมแรงสั่นของมอเตอร์แรงสั่นของสกรูน็อตแต่ละตัวที่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมขันแน่นหรือไม่แน่นเอามาแล้วมันมีแรงสั่นเยอะแยะไปหมดในเครื่องนี้แล้วผมจะจูนมันยังไงวะมันมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่แม่งโคตรเท่ฟีเจอร์นี้นะครับมันเป็นการจูนแบบที่เรียกว่า input shaper มันคือการจูนที่ผมใช้ชิปอันเนี้ยแปลเป็นภาษาไทยก็คือชิปวัดอัตราความเร่งผมก็สิ่งนี้ไปแปะไว้บนหัวพิมพ์แล้วผมก็สั่งให้มันสั่นตั้งแต่1เฮิร์ตไปถึง10,000เฮิร์ตเพราะผมจำไม่ได้ว่าสั่งไปกี่เฮิร์ตอ่ะตัวมันเองมันก็ค่อยๆสั่นจากช้าเร็วจนเราไม่เห็นแล้วว่ามันสั่นแต่เราได้ยินเสียงอยู่แล้วทุกครั้งที่มันสั่นอ่ะมันเก็บค่าเอาไว้ว่าพอมันใส่แรงมอเตอร์เข้าไปเท่านี้มันสั่นแค่ไหนนะครับแล้วเราก็จะได้ Data ออกมาเป็นกราฟผมเอา Data เนี้ยไปใส่เข้าไปในเฟิร์มแวร์แล้วบอกว่าเครื่องกูสั่นประมาณนี้มึงช่วยแก้ตามแรงสั่นนี้หน่อยมันทำให้ตอนนี้เครื่องมันรู้แล้วว่าถ้าเกิดโค้งเนี้ยมันสั่นที่สมมุตินะ425เฮิร์ตมันต้องแก้ตัวเองไป0กี่มิลก็แล้วแต่ทุกอย่างเนี่ยผ่านเฟิร์มแวร์หมดเลยเว้ยแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ผมได้มาในคลิปนี้เนี่ยคือผมได้เรียนภาษาใหม่ภาษาเนี่ยชื่อว่า G Code ไม่เคยนึกว่าชีวิตที่ต้องเรียนอีกภาษาหนึ่งนะครับมันคือภาษาที่คุณใช้คุยกับเครื่องพิมพ์3 มิติเครื่อง CNC ทุกเครื่องเลยที่มันเป็นแกนขยับได้เป็นหุ่นยนต์เงี้ยเขาใช้สิ่งเรียกว่า G Code เว้ยแล้วถามว่าผมรู้ G Code แล้วไงต่อก็มันเลยทำให้ผมสามารถเพิ่มสิ่งนี้ได้ข้างหลังนี่นะครับตอนนี้เครื่องนี้มีฟิลาเมนต์เซนเซอร์แล้วถ้าเกิดจู่ๆหมึกหมดนะเครื่องมันจะรู้ว่าหมดแล้วมันก็จะหยุดพิมพ์ทันทีมันจะถอยกลับไปตามที่ผมเขียน G code เอาไว้แล้วมันก็จะคลายหมึกออกคลายเส้นออกแล้วก็แบบไอ้บอสใส่เส้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ผมจะเขียนอะไรก็ได้เข้าใจป่ะนี่คือความสนุกของการเขียนโปรแกรมเว้ยอนาคตก็จะส่งผ่านไปที่ไลน์พี่บอสอะไรอย่างเงี้ยซีรีส์ประกอบโบลอนนะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยที่อยากจะบอกทุกคนก็คือว่าณวันที่ผมตัดสินใจเริ่มประกอบสิ่งนี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมจะประกอบมันสำเร็จนะเว้ยคือมันเรียนไปเรื่อยๆอ่ะมันปวดหัวในทุกๆวันแล้วในสุดมันก็ประสบความสำเร็จแล้วความรู้ที่ได้มาจากการประกอบเครื่องโวลอนอ่ะมันมากพอที่จะสามารถทำให้ผมประกอบอีกเครื่องนึงที่มันใกล้เสร็จแล้วได้ด้วยอ่ะทั้งที่เครื่องนั้นมันก็ไม่ได้มีใครมีแมนนวลอะไรให้ผมก็แบบความรู้มันก็ซ้ำๆกันอ่ะแต่มันแค่เอาไปอัพพลายกับฮาร์ดแวร์ใหม่มันเรียนรู้ไปโดยไม่รู้ตัวเลยเว้ยว่าเราเรียนรู้อะแค่เราแก้ปัญหาก็เท่ากับเราได้สกิลใหม่ไปแล้วอะมันซึมซับครับก็ขอเชิญชวนนะครับใครที่มีความฝันว่าอยากทำได้นะครับแนะนำว่าให้ลองเริ่มเลยแล้วถ้าคุณประกอบไม่สำเร็จก็ติดต่อมาเดี๋ยวผมซื้ออะไรมือสองเองเพราะผมกำลังจะเปิดปิ๊มฟาร์มอยากได้ของถูกอยู่พอดี